ปิดเบรกเกอร์แอร์จากนั้นเปิดฝาหน้าแล้วเอาแผ่นกรองอากาศชั้นต้นหรือฟิลเตอร์ออกเสร็จแล้วเอาแผ่นกรองดักจับฝุ่นออกถอดชุดหน้ากากครอบเครื่องออกโดยใช้ไขควงหัวแฉกไขสกรูยึดหน้ากากทั้ง2ตัวออกปิดฝาหน้าปลดล็อกฝาครอบเครื่องที่ด้านบน3จุดโดยทำการดันไปด้านหลังแล้วปลดออกจากตัวล็อกเสร็จแล้วถอดชุดหน้ากากออกจากตัวเครื่องถอดบานสวิงโดยดันไปด้านซ้ายมือปลดออกจากมอเตอร์แล้วถอดบานสวิงออกจากนั้นถอดเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิผิวท่อออกโดยใช้ไขควงปากแบนดันกิฟต์ล็อกออกแล้วดึงตัวเซ็นเซอร์ออกได้เลยใช้ไขควงหัวแฉกไขสกรูยึดสายกราวหรือสายเชื่อมต่อแผงคอยเย็นออกใช้ไขควงหัวแฉกไขสกรูยึดกล่องควบคุมออกเอาสกรูออกแล้วปลดแผงควบคุมออกจากตัวล็อกใช้ไขควงหัวแฉกไขสกรูยึดถาดน้ำทิ้งออกทั้ง3ตัวเมื่อไขสกรูยึดถาดน้ำทิ้งออกหมดทั้ง3ตัวแล้วทำการถอดถาดน้ำทิ้งออกโดยใช้มือบิดลงด้านล่างไขสกรูยึดมอเตอร์บานสวิงออกแล้วถอดมอเตอร์ออกจากถาดน้ำทิ้งใช้ไขควงหัวแฉกไขสกรูยึดท่อน้ำทิ้งออกแล้วถอดถาดน้ำทิ้งออกล้างทำความสะอาดโดยใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดล้างให้สะอาดเป่าด้วยโบเวอร์โดยทำการเป่าน้ำออกให้หมดจากนั้นเช็ดแล้วปล่อยไว้ให้แห้งปรับระดับความแรงของน้ำไม่ให้แรงหรือเบาจนเกินไปแล้วฉีดล้างแผ่นฟิลเตอร์ให้สะอาดใช้ผ้าซับน้ำออกแล้วปล่อยให้แห้งในที่ร่มสำหรับแผ่นกรองดักจับฝุ่นไม่สามารถใช้น้ำล้างได้ให้ทำการปัดฝุ่นออกใช้ผ้าเช็ดบานสวิงและชุดฝาครอบเครื่องให้สะอาดปลดกล่องควบคุมออกจากตัวล็อกแล้วคลุมด้วยถุงพลาสติกโดยใส่กล่องควบคุมมอเตอร์บานสวิงเข้าในถุงปิดให้มิดชิดแล้วใช้ผ้าใบล้างแอร์คลุมตัวเครื่องโดยสอดผ้าใบเข้าที่ด้านหลังตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นด้านขวาด้านล่างและด้านซ้ายจากนั้นมัดแล้วใส่ปลายผ้าใบลงในถังปรับหัวฉีดน้ำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงให้กระจายออกไม่พุ่งเป็นเส้นตรงเพื่อป้องกันไม่ให้ฝิ่นคอยล้มเวลาฉีดและปรับความแรงของน้ำให้พอเหมาะใช้มือประคองพัดลมกลงกระลอกไว้แล้วสามารถฉีดล้างได้เลยโดยสำหรับการฉีดล้างให้ไล่ฉีดจากด้านบนลงด้านล่างฉีดล้างแผงหลังฉีดล้างพัดลมกลงกระลอกโดยใช้มือประคองพัดลมไว้ขณะฉีดห้ามให้พัดลมเกิดการหมุนเพื่อป้องกันในเรื่องของไฟย้อนกลับมาที่บอร์ดหรือมอเตอร์เกิดการช็อตรอบทำให้มอเตอร์กับบอร์ดเสียหายได้จากนั้นฉีดไล่ท่อน้ำทิ้งเสร็จแล้วใช้โบเวอร์เป่าให้แห้งโดยเป่าขึ้นลงตามร่องคอยและพัดลมกลงกระลอกโดยทำการจับพัดลมไว้ไม่ให้หมุนเพื่อไม่ให้เกิดไฟย้อนเข้ามาที่แผงหรือมอเตอร์เมื่อแห้งแล้วปลดผ้าใบล้างแอร์ออกนำกล่องควบคุมออกจากถุงพลาสติกใส่เข้ากับตัวล็อกใส่มอเตอร์บานสวิงเข้ากับถาดน้ำทิ้งไขสกรูยึดไว้ให้แน่นใส่ท่อน้ำทิ้งเข้ากับถาดน้ำทิ้งไขสกรูยึดท่อน้ำทิ้งไว้จากนั้นใส่ถาดน้ำทิ้งเข้ากับตัวเครื่องไขสกรูยึดกล่องควบคุมเข้าใส่เซ็นเซอร์จับอุณหภูมิผิวท่อหมุนสกรูยึดสายกราวเข้าจากนั้นหมุนน็อตยึดถาดน้ำทิ้งเข้าให้แน่นทั้ง3ตัวใส่บานสวิงโดยเริ่มใส่จากด้านซ้ายจากนั้นใส่ฝาครอบเครื่องเข้ากับตัวเครื่องโดยทำการดันให้ลงล็อกที่ด้านบน3จุดจากนั้นเปิดฝาหน้าแล้วใช้ไขควงหัวแฉกไขสกรูยึดฝาครอบตัวเครื่องเข้าให้แน่นทั้ง2ตัวเมื่อแน่นแล้วใส่แผ่นกรองดักจับฝุ่นใส่ฟิลเตอร์หรือแผ่นกรองอากาศชั้นต้นปิดฝาหน้าจากนั้นใช้ไขควงหัวแฉกไขสกรูยึดฝาครอบชุดคลอยร้อนออกแล้วเปิดฝาครอบออกไขสกรูยึดตะแกรงด้านหน้าออกแล้วถอดตะแกรงหน้าออกจากนั้นใช้ประแจบล็อกเบอร์10หมุนน็อตยึดใบพัดออกแล้วถอดใบพัดออกใช้ถุงพลาสติกหุ้มมอเตอร์พัดลมและกล่องคอนโทรลให้มิดชิดจากนั้นใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงทำการฉีดล้างตัวแผงคอนเดนเซอร์ให้สะอาดรวมถึงใบพัดลมตะแกรงด้านหน้าเมื่อล้างชุดคอยล์ร้อนสะอาดแล้วทำการเป่าด้วยโบเวอร์เมื่อเป่าจนแห้งแล้วใส่ใบพัดลมเข้ากับมอเตอร์หมุนน็อตเข้าให้แน่นเมื่อแน่นแล้วใส่ตะแกรงด้านหน้าไขสกรูยึดไว้ปิดฝาครอบชุดคลอยร้อนแล้วไขสกรูเข้าให้แน่นทุกตัวเมื่อแน่นแล้วเปิดเบรกเกอร์
แล้วก็สามารถเปิดแอร์ใช้งานได้เลยง่ายๆครับสำหรับวิธีล้างแอร์บ้านด้วยตนเองแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากรสวัสดีครับ